วิดีโอ TT95 โครงบิ๊กจิ๋วเครื่องสวยครับ9 แรงครึ่งกำลังอัดดีครับเครื่องแน่นๆหมุนเบาๆติดนะครับไฟหน้าติดพร้อมใช้งานครับเครื่องสวยมากยางยังดีนะครับ2 เส้นโครงบิ๊กจิ๋ว88สูบน้ำหรือว่าลุยนาได้สบายครับผมอยู่กัน